น้ำมันกันมันติดยางติดมีดยางมันจะได้ไม่ติดเอาเลยมาเช็ดเนี่ยใช้กระดาษเป๊กกระดาษเช็ดยางออกวันนี้ใจแค่เกิงหน่วยก็เอาแกงเกิงหน่วยแกงหลายมันกินบ่หมดมากเผ็ดก็ใส่หลายมากเผ็ดก็ใส่น้อยมันยากง่ายๆบอกหมดแล้วเสร็จแล้วก็ไปล้างก่อนยางแกงหมักหมี่กำแบกถากครึ่งนึงก็มีสองถากหมดเลยถึงแกงเลยไม่ได้บเละเละบล้ำ
ใส่น้ำหยดแล้วใส่มะนูนไปน้ำเดือดแล้วก็ใส่แล้วก็ใส่น้ำพริกดับห้าใส่น้ำเดี๋ยวก่อนมันจะเด่นแกงมันนุ่มต้องเต้นห้านะมันเต้นห้าไปแล้วแกงมันนุ่มแล้วแกงน้ำใหม่เป็นคนไทยเขาใส่กะปินี่เขาคนเหนือใส่ห้าต้องถึงห้าแกงมะนูนแกงน้ำไม้แกงผักกาดแกงส้มมันทุกนั่นใส่พริกใส่ไปเสร็จแล้วจะเปื่อยแล้วล้างโคกคนล้ำนะเก่งต้องล้างโคกใส่น้ำโคกใส่
ต้มได้แล้วใส่ใบผักชีลาชีห่อชีใบเลยเดี๋ยวแต่อย่าห้องบ่เมียนกันบ้านห้องผักชีลาใส่อย่าใส่ผักกุ้มอันเดียวนะใส่อย่าใส่กระใส่แต่บ้านจอบใส่จีอีมันกินบ่เมียนกันเนาะผักไข่ผักมันดูก่อนเปื่อยย่างได้สิปลาเปื่อยอันนี้โอ้เปื่อยแล้วเอาเสร็จปลาเอาหัวใส่ก้อนหัวมันจะเปื่อยโอ้หัวปลาตัวตั้ง80นะเนี่ยคนหลายมันจะขาวเอาใส่มะเขือส้มลงไปกิมcon nó như chạng nó như kiếm chân hà chân kia lưỡi lăm phải có chạng trùm đây cái mỏ của đây đâuใส่ใบผักชีลาสีห่อลงไปจิ้มแล้วโอ้เด็ดเลยประจางโปรแกรมพอดีเลยอย่าปรุงแล้วนะปลาอย่าเหลวละก่อน